ผู้เจ้าเข้ามานี่พอแห้งขาขนาดสดๆเลยแบบเบาๆต้องล่างเดี๋ยวเห็นหมักเลยกินเจียวพี่น้องกินเจียวแซ่บๆกินกับหำบักมี่พี่น้องขางเคือดเลยนี่ผู้เจ้าเขาไปอยู่เนาะก็คือซียูเลยผู้เจ้านี่หำบักมี่เห็นเยอะนี่เป็นโยสดๆเลยกับเจียวปลาแดกนี่มีหลายแห่งดีเลยพี่น้องทางในผมเห็นบอกโอ้ยนี่กับแจวพี่น้องหาบักมี่ดีกับแจวหาบางปงก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเอาหาบักมี่กันขอหน่อยเด้อโอ้ยางอะไรวะมีแกงมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องหามักมีมาลองเบิ่งมาพี่น้องเบิ่งแก้วตัวไปสิเลยมาไม่ได้กินโดนเลยผู้เจ้าเข้ามานี่พอแห้งแม่งเดี๋ยวใหม่อ่ะแซ่บอยู่ทางในคุณน้องเห็นบอกบอเล็กเอาไปถึงนี่อันนี้อยากเน่าเลยขาขนาดสดๆเลยแบบเบาๆต้องล่างเดี๋ยวเห็นหมักกระแฮเนาะแล้วหมักกระแฮก่อนมันจะแก่แล้วไปเดี๋ยวพาไปเอาหมักกระแฮ
จะแก่เลยอ้าวตำเมียงดอกพี่น้องนี่โอ้แดดคักว่ะเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนเพียของกากสิลายมามาเกลือแห้งนี่กินกับตำเมียงเด้อพี่น้องแซ่บเจอไปแล้วไม่ตอนพอเลยตัวนั้นน่ะ